ลาดเพิ่มนะคะ มีไข่ไก่10 ฟองค่ะกระหล่ำปลีค่ะเต้าหู้ไข่มะนาวค่ะพริกสดอันนี้โหระพาค่ะฟักทองค่ะต้นหอมผักชีค่ะซื้อคอนเฟลกมาเพิ่มค่ะแล้วก็มาม่า1 ห่อค่ะแล้วก็มีวุ้นเส้นค่ะมื้อเช้าวันแรกเราจะทำหมูสไลด์ทอดพริกสดค่ะ
ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะลองใช้คอนเฟล็กซ์แทนเกล็ดขนมปังดูค่ะ